เนี่ยนั่งดูนานวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ2.5 ลงเป็น2ลดใส่เดียวพี่ดาวรับเรือด้วยดาวไม่อยู่มั้งเนี่ยอยู่ก็นั่นแหละมันมารับแล้วว่ายน้ำเป็นเสร็จเสียวอะไรไม่เคยหลังประชาชนของหมู่ที่2 พัฒนารักหวายแล้วก็ทุกหมู่บ้านของเกาะเจมโกนะคะท่วม 100% เดือดร้อนกันไปหมดนะคะก็อย่างที่ท่านในแม่สาธารณสุขจังหวัดกล่าวนะคะว่าพวกเราไม่แรงน้ำใจนะคะโดยเฉพาะอย่างที่มาช่วยพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหมู่2 ท่ารักหวายนะคะแล้วการนี้ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านปรบมือขอบพระคุณค่ะคณะกรรมการผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะของมูลนิธิปกติท่านบอกท่านต้องทำงานวันหยุดนะคะแต่ตกใจตะกี้ถามว่าทำไมวันราชการลามานะคะเอาปรบมือให้เป็นเท่าตัวเลยค่ะวันนี้ยอมลานะคะแถมสงสัยจะถูกหักเงินเดือนแต่บ้านเกิด